夜空里，别躲在无人来访的狭小缝隙，我会守护着你。暴风眼上空的阳光，短暂的琴弦和生命，闭上眼，生命很无力，我们谁都别放弃。我想点燃自己，然后再照亮你拥抱的光里，会吹散了恐惧。我生命中的你，黎明一样的你。ด็อกเตอร์ถังยอดหมอพิชิตหัวใจ ตอนที่หนึ่งกำลังผ่าตัด คนไข้เป็นยังไงบ้าง หลอดเลือดดำที่คอโป่งพองใบหน้าดำคล้ำความดันเลือดตก หลอดเลือดฉีกขาด เตรียมเครื่องหัวใจและปอดเทียม ให้เฮปารีน เตรียมเครื่องหัวใจและปอดภายใน5 นาที ส่วนเส้นเลือดต้นขา มีด ไม่งั้นสมองคนไข้จะเกิดอาการตายของเซลล์ได้ เลือดไฟฟ้า เครื่องถ่าง 2 นาที 50 วิ เลือดออกเยอะ เข้าดูด เก็บเลือดด้วย ความดันเลือดลด หาตำแหน่งที่เลือดออก 3 นาที 40 เปิด วิ เครื่องปอดและหัวใจ ความดันเลือดวิกฤต 4 นาที 1 วิ 1 วันก่อน โอ้ยเมื่อคืนฉันไม่ได้กินมะม่วงเข้าไปเลยอะเฮ้ยนึกไม่ถึงเลยว่าต้องยืนทั้งคืนแบบเนี้ยเฮ้ยเท้าบวมเป็นหมันโถ เกี่ยวอะไร แล้ว กับมะม่วงด้วยอ่ะ มะม่วงมีอักษรยุ่งอยู่นะทำให้เทพเจ้าแห่งเวรกลางคืนโมโห ถ้าเป็นอย่างนั้นเวรกลางคืนก็กินได้แต่ปลาเค็มนะสิ หัวหน้าปลาเค็มแพงไป ขอแค่ไม่เจอเคสหัวใจหยุดเต้น ให้ฉันกินผักดองเค็มทุกวันก็ยังได้ เธอนี่งมงายนะ หัวหน้าว่าเธอจะทนได้อีกนานไหมคะ แผนกศัลยกรรมทรวงอกที่มีแพทย์ชายยึดครองอยู่นั้น ถังเจียอีเป็นหัวหน้าแผนกหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ที่เธอมารับตำแหน่ง ทุกคนก็ต่างพูดถึงกันไม่หยุด มีเสียงซุบซิบนินทาทุกรูปแบบ ไม่เพียงเท่านี้ ทุกคนที่ถูกให้มาอยู่ทีมเธอ ก็ล้วนเป็นพวกที่จัดการยากของแผนก สิ้นร้าน มา กินอาหารเช้าก่อน ดูสิ แม่ซื้อเกี๊ยวผักจี้ช่ายที่ลูกชอบมาให้กิน รีบกินตอนร้อนๆเลยนะอ่ะอุ๊ยลูกหรือเปล่า ไม่เป็นไรแม่ซุ่มซ่ามอยู่เรื่อยเล สิ้น ย ร้า อะ น หัวหน้าเลี้ยว รู้สึกเป็นไงบ้างอะฮะ เจ็บหน้าอกอยู่ไหม ไม่แล้วค่ะ เมื่อไหร่จะได้ผ่าตัดคะอยู่แบบนี้เปลืองค่าห้องนะ ลูกคนนี้นี่ หัวหน้าเลี้ยว พวกเรารอด้วยความร้อนใจจริงๆ เมื่อไหร่หัวหน้าส่งจะว่างผ่าตัดให้สักทีล่ะคะ เรามาเพราะชื่อเสียงของเขาเลยนะ หัวหน้าส่งงานยุ่งมากนะครับ และสินดานก็ไม่ได้มีอาการกำเริบเฉียบพลัน วางใจนะครับ
ถ้าผ่าตัดได้เนี่ย เราจะจัดการโดยเร็วที่สุด ค่ะ ไม่รู้ว่าพวกเขาบอกคุณได้ยังนะครับ ว่าต้องผ่าตัด2 ครั้ง มีค่าใช้จ่ายสูง ฉันขายบ้านแล้วค่ะ ขอแค่ช่วยลูกฉันได้ เงินไม่ใช่ปัญหาค่ะ เซนรานพักผ่อนให้ดีนะ เดี๋ยวเข้าหัวหน้าเลี้ยว นี่ออกใบให้ไปตรวจอาการอีก2 ใบ ดูให้ทีค่ะว่าต้องทำวันนี้ไหม ตรวจเหรอ ผมไม่ได้ออกนี่ พวกนายเขียนเหรอ ไม่ใช่ ฉัน นะ อ ค อ รั ก บ เอง หลอดเลือดแดงฉีกขาด อาการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ต้องใช้ผลตรวจล่าสุดถึงจะวินิจฉัยได้แม่นย คุณคือ คุณหมอคนใหม่ของโรงพยาบาลเรา ทางเจียอุ๋ยคุณหมอถังดูแลศูนย์โรคหัวใจครับ หัวหน้าถัง ำฉันแท้ถังค่ะ จากนี้ไปฉันคือหมอของลูกคุณหัวหน้าเลี้ยว ส่งมอบงานให้ทีมฉันทีนะ หมายความว่ายังไง ขอโทษนะ ขอทางหน่อย รู้สึกเป็นไงบ้างจ๊ะ ก็ถามไปแล้วนี่ เราชิม นี่มันอะไรอะ ยังดูไม่ออกอีกเหรอ คำสั่งเบื้องบน ให้จัดสรรคนไข้ใหม่ไง เดี๋ยวครับ นี่มันอะไรกันอะคนไข้จะมาหาหัวหน้าส่ง แบบนี้เหมาะสมเหรอครับ หัวหน้าเลี้ยว นี่ห้องพักผู้ป่วย มีเรื่องอะไรเราไปคุยกันที่ทำงานไม่ดีกว่าเหรอ มาจ้ะสินหราน พวกเรากลับ ใช้2 มือจับมือหมอพร้อมกัน หัวหน้า นะ เลี้ยวลาก่อน แล้วก็ ครับ บีบแรง สินหราน ๆออกแรงค่ะ มือซ้ายแรงน้อยกว่า มือข้างขวา เป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว เมื่อวานอาบน้ำแล้วมือพลิก ไม่เป็นไร งั้นยกแขน2 ข้างขึ้นพร้อมกัน สินหรานให้ความร่วมมือ ยกแขนขึ้น เลี้ยวเสี่ยวปัวเป็นคนสำคัญของผมด่าเขาก็เหมือนตบหน้าผม นี่เชือดไก่ชัดๆเอาคนนอกมาเป็นหัวหน้าศูนย์ไม่ได้ผลหรอกหลิวเฟิงผมเตือนด้วยความหวังดีนะ ตอนนี้คนไม่พอใจกันเปลี่ยนคนก็ยังทัน เปลี่ยนใครเหรอเปลี่ยนคุณเหรอไม่ใช่ว่าไม่เคยลอง คุณรักษาการหัวหน้า3 เดือนมีภาวะแทรกซ้อนหลังผ่า3 เคสส่งเป่าเต๋อจดหมายร้องเรียน3 ฉบับยังอยู่บนโต๊ะผมคุณจะดูไหม ภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดเดิมก็เลี่ยงได้ยาก ความน่าจะเป็นน่ะผมตั้งใจทำงานที่อันเหอลำบากเหมือนวัวมา20 ปี เธอกลับจากต่างประเทศ ไม่ได้ทำงานสักวันก็มาแทนผม คุณจะให้ผมเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะฮะ คุณเน่ะคิดมากไปแล้ว ทั้งเจียอุ๋ยคือศัลยแพทย์มากฝีมือของศูนย์การแพทย์เคมดีแผนกศัลยกรรมหัวใจต้องการคนที่มีฝีมือผ่าตัดแบบนี้ ที่คุณถนัดคือทำวิจัย เรื่องนี้ทุกคนรู้กันหมด แล้วก็วันนี้ผมจัดสรรคนไข้ใหม่ นั่นก็เพื่อตัวคุณเอง พ่อของลั่วซินหลานเสียชีวิตด้วยโรคมาแฟนซินโดรมเป็นโรคทางพันธุกรรม ตอนนี้ถึงคราวลูกสาวเขาและนักข่าวก็จะเล่นข่าวนี้ เคสแบบนี้ก่อให้เกิดกระแสสังคมได้ง่าย ถ้าคุณทำพลาดจะเกิดผลเสียกับคุณยิ่งกว่า อีกอย่างคุณก็ใช่ย่อยนี่ดูลูกน้องที่คุณหาให้เธอสิมีแต่ตัวแสบทั้งนั้น เรื่องเธอเป็นแฟนเก่าผม คุณก็กล้าแต่งเรื่องพอเถอะไม่ต้องแก้ตัว เรื่องของผมกับเธอ ผมรายงานพออแล้วแผนกก็รับเรื่องแล้ว ดังนั้นผมขอพูดเลยนะ ถ้ามีคนเล่นตุกติกลับหลัง ผมจะไม่ดูอยู่เฉยๆนะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ คุณลองดูนี่ก่อนเถอะแล้วค่อยตัดสินใจว่าคุณจะอยู่เฉยๆไหม ใครคะ สักครู่ค่ะ เข้ามาได้ หัวหน้าถัง ว่าไง ผลตรวจของลั่วจินหรานดูในคอมได้แล้วครับ ห้องทำงานนี้เคยเป็นของหัวหน้าส้มใช่ไหม คุณรู้ได้ไงครับ สไตล์ของเขาเนี่ย แพทย์ต้องมีจรรยา เมื่อกี้ผมลองดูคร่าวๆ ไม่ต่างกับตอนที่แอดมิทเท่าไหร่ ไม่ต้องรีบผ่าก็ได้ใช่ไหมครับ กลับกันเลย ช่วยฉันจองห้องผ่าตัดพรุ่งนี้เช้าด้วย ผ่าตัดแบบเดวิดเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมด หลอดเลือดแดงใหญ่เหรอครับ มีปัญหาเหรอ ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรครับ ขอตัวครับ หัวหน้าส่งผมมีเรื่องรายงานครับ พรุ่งนี้ลั่วซินหรานผ่าตัดเดวิดเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมด นายว่าโรงพยาบาลเราทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้นะ หมายความว่าไง ก็แฟนเก่าของรองผออยู่ๆก็มาเป็นหัวหน้าศูนย์โรคหัวใจ นายคิดว่านี่ทำไมผอกับแผนกการแพทย์ไม่ดูแลเลยล่ะ ไม่มีกฎระเบียบกันแล้วเหรอ ใครว่าไม่เล่า แต่ว่าหลงแฟนเก่านั่นน่ะยังไงก็เป็นอดีต บางทีตอนนี้หัวหน้าถังกับรองผอหลิว อาจจะจบกันแล้ว นายอยู่ฝั่งไหนกันหน้าเนี่ย หลงจะอยู่ฝั่งไหนอะไรกันเล่า ฉันแค่พูดความเห็นส่วนตัวของฉันถ้าสุดท้าย ฉันก็อยู่ฝั่งเดียวกับทุกคน ได้นั่นก่อนมา เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ประวัติไม่ธรรมดา ยังไม่ถึง 40 ก็ได้ตำแหน่งนี้แล้ว ถ้าบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีรับลมคมในอ่ะฉันก็คงเชื่อยากแหละ นายว่าถ้าเป็นผู้อำนวยการหญิงจะดีแค่ไหน ฉันอายุปูนเนี้ยคงไม่ต้องมาเป็นรองหัวหน้าแพทย์อยู่แบบนี้ เราชินเรื่องนี้ก็อยากคิดมากเลย ถึงจะมีผอหญิงก็ไม่เลื่อนตำแหน่งให้คุณห จ ร ริ อก งด้วย ไม่โดนแล้วตำแหน่งก็ดีแค่ไหนแล้ว ทำไมกันล่ะ ฉันมันพวกมีดวงเรื่องผู้หญิงนะ นี่ไปถามเมียเก่าฉันได้เลย เมียเก่าคนไหน นาย นี่อย่าพูดจาไม่ดีสิหลงหมายถึงอะไรน่ะเหรอ คนที่ให้คุณหย่าแล้วออกมาตัวเปล่า หรือคนที่ตีกับคุณจะไปสอนอ หรือว่าคนที่ขายรถ ใช่ พวก ที่ นา ขาย ยรถ นี่ นี่เราชิน เฮ้ย เพราะเมียเก่าคุณมีหลายคน อาจารย์ทุกท่าน หัวหน้าถังให้ผมมาแจ้งทุกคนว่าพรุ่งนี้ผ่าตัดเดวิดเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ ผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้วเหรอ ในประเทศมีไม่กี่คนที่ผ่าตัดแบบนี้ได้ ตอนนั้นผมก็ตกใจมาก การผ่าตัดระดับตำนานแบบนี้คลิปวิดีโอในเน็ตยังมีอยู่แค่ไม่กี่อัน ฉันว่าเธอจงใจจะโชว์ความสามารถ ผู้นายคอยดูเถอะการผ่าตัดเนี้ยไม่สำเร็จหรอก อย่าลืมสิ ในมือส่งเป่าเต๋อยังมีไม้ตายอยู่ โรงพยาบาลอันเหอจี้เซิง หัวหน้าแย่หัวหน้าชุยโทรมาที่ห้องผ่าตัดผม บอกว่าบ่าย3มีคนไข้ต้องทำบาร์บิทูเรตโคม่าถามว่าคุณมีเวลาหรือเปล่า ครับ บอกเขาว่าผมจะไปตรงเวลา ครับ อือฮึไงหลิวเฟิง หาฉันเหรอ นายโทรหาฉันต้องไม่มีเรื่องดีแน่ อีหมิง มา รองผอหลิวมีเรื่องอะไร มา โอ้โห เห็นช่วงนี้นายุ่งก็เลยจะบำรุงหน่อย ถ้านายซื้อกับข้าวในโรงอาหารมาก็ยังจะเชื่ออยู่หรอก แต่นี่ปลิงทะเลผัดน้ำแดงร้านหน้าโรงพยาบาลต้องมีอะไรแน่ พูดมันเลยเรื่องอะไร ถ้านายเป็นผู้หญิง ฉันขอแต่งงานน่ะศูนย์โรคหัวใจมีหัวหน้าทางมาใหม่ อ๋อ แฟนเก่านายน่ะเหรอ รู้กันทั้งโรงพยาบาลแล้วมีอะไร นายดูนี่สิ หมอ4 คนลูกน้องเธอ พร้อมใจกันร่างหนังสือเพื่อขอย้ายทีม ไม่ยอมอยู่กับเธอ แผนกศัลยกรรมหัวใจสำคัญสุดก็คือทีมเวิร์กพวกนั้นคิดจะสร้างปัญหาเหรอเนี่ย ถ้าอยู่แผนกศัลยกรรมหัวใจอยู่ตัวคนเดียว ฉันอยากให้ตอนที่เธออยู่ในห้องผ่าตัด อย่างน้อยก็มีเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคนน่ะ ฉันเหรอ หลิวเฟิง นายก็รู้ว่าฉันไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องวุ่นวายในโรงพยาบาล เรื่องวุ่นวายอะไร เขาเรียกความช่วยเหลือในยามยากศัลยกรรมรักษาโรค วิสัญญี รักษาชีวิตศัลยแพทย์กับวิสัญญีแพทย์ เดิมก็เป็นเพื่อนร่วมรบหลังชนกัน ในห้องผ่าตัดคอยช่วยเหลือเธอ จะมีใครที่เหมาะกว่านาย เฮ้ย ไม่ได้ เรื่องขอย้ายทีมหรือฟังว่าไงบ้าง ก็พอให้เขาปวดหัวไปสักพัก แต่ว่าผ่าตัดลวดซินหรานต้องเป็นฉัน ภาวะแทรกซ้อนคราวก่อนทำเอาทีมเราเสียชื่อ ครั้งนี้อาศัยตอนนักข่าวมาสัมภาษณ์เป่าประกาศให้ดี เราต้องพลิกเกมให้ได้ แต่เธอมีหลิวเฟิงหนุนหลัง ผมเกลียดผู้หญิงที่ได้ตำแหน่งเพราะผู้ชายที่สุด ฉันเป็นถึงลูกศิษย์ของหัวหน้าคนเก่าสายตรงด้วย
ในโรงพยาบาลนี้ใครไม่ไว้หน้าหัวหน้าคนเก่าบ้างล่ะ แต่ด้วยนิสัยหัวหน้าคนเก่า เขาจะมายุ่งเหรอ ยุ่งไม่ยุ่งขึ้นอยู่กับฉันน่ะตอนจะไปอบรมต่างประเทศ น่าจะสัก10 ปีก่อน ตอนนั้นน่ะที่ศูนย์การแพทย์ KMD ได้เจอเธอครั้งแรก ตอนนั้นเธอยังเป็นแค่แพทย์เวรแต่ที่โรงพยาบาลก็มีคนรู้จักเธอเยอะมาก เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นผู้หญิงที่เปล่งประกายขนาดนี้ และบนเตียงผ่าตัด เธอทำเอาฉันต้องยอมแพ้เลย และพอฉันกลับประเทศมาลองคิดดูแล้ว เธอมีพรสวรรค์กว่าฉัน แถมจดจ่อเรื่องผ่าตัดอย่างเดียว ผู้หญิงแบบนี้ไม่เหมาะจะเป็นภรรยา แต่หลายปีมาเนี่ยฉันติดตามความก้าวหน้าของเธอมาตลอด เห็นเธอค่อยๆกลายเป็นดาวรุ่งแผนกศัลยกรรมของศูนย์การแพทย์นี่สิพิสูจน์ว่าฉันมองคนไม่ผิด และฉันก็เชื่อว่าถ้าศูนย์โรคหัวใจอันเหออยากก้าวหน้า จะขาดเธอไม่ได้ ดังนั้นเพื่อความก้าวหน้าของโรงพยาบาลนายช่วยเธอที พูดมาตั้งนาน ก็เรื่องนี้อยู่ดีแล้วนะ นายดูนะ เรื่องของนายฉันก็ฟังจบแล้ว อาหารนี่ฉันก็ไม่ได้แตะ ส่วนฉันเดี๋ยวต้องไปแผนกศัลยกรรมประสาท ขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องพ่อนายเมื่อ3 ปีก่อนทำให้นายติดหนี้บุญคุณฉันอยู่นะ ลองคิดดูให้ดีนะ แน่ใจนะว่าจะลงไพ่ใบนี้ ใช่ ก็ฉันไม่มีไพ่ใบอื่นให้ลงแล้วเนี่ย ฉันจะทำอะไรได้ ฉันเป็นแค่วิสัญญีแพทย์ธรรมดา ฉันจะไปทำอะไรได้อะ แกล้งถ่อมตนที่อันเหอน่ะมีคนไม่ชอบหลิวเฟิง แต่ไม่มีคนไม่ชอบเย่อี้หมิงน่ะเอางี้นายอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ ลองคิดดูก่อนตกลงไหม แค่คิดนะ ไม่ได้รับปากอะ นายดีที่สุดเลย ครับหัวหน้ามีอะไรครับ ผมได้ยินว่าศูนย์โรคหัวใจจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมด อ๋อ การผ่าตัดถูกยกเลิกแล้วเหรอ ก็ฉันบอกแล้วไง อย่าดูถูกความสามารถเจ้าส่งเป่าเต๋อนะ เจียงไปเลี่ยเตียง23เซ็นหนังสือหรือยัง ต้องแจ้งข้อปฏิบัติแล้วก็อดข้าวอดน้ำ หัวหน้าพยาบาล เพิ่งมีแจ้งมาว่ายกเลิกผ่าตัด ยกเลิกเหรอ พรุ่งนี้เช้าผ่าตัดรู้แล้วใช่ไหม รู้ครับ เพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่ใช้เวลานานต้องใช้แรง คืนนี้อย่านอนดึกกันละ ครับ คุณก็รีบพักผ่อนนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้ จะไม่บอกหัวหน้าถังจริงเหรอครับ จะบอกทำไมล่ะ ยิ่งใหญ่แบบเธอต้องมีคนแจ้งอยู่แล้ว หัวหน้าถัง ว่าไงเหรอ มีเวลาไหมคะ ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ อะไรเหรอ โรงพยาบาลอันเหอจี้เซิง คุณเองเหรอ หลิวเฟิง คุณมีอะไรจะบอกฉันไหม เรื่องยกเลิกผ่าตัด แล้วก็เรื่องขอย้ายทีม รู้หมดแล้วเหรอ ถ้าอูหมินหมินไม่บอก ฉันก็คงถูกปิดบังเหมือนคนโง่ ตอนที่คุณโทรหาโน้มน้าวให้ฉันมาที่นี่ คุณบอกว่าไงนะ บอกว่าจะไม่มีใครสงสัยความสามารถของฉัน ทำไมทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ตรงข้ามกับที่คุณรับปากเอาไว้ล่ะ ผมเองก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงแบบนี้ แม้แต่หัวหน้าคนเก่าก็ยังออกโรงถ้ายังไงคุณอย่าผ่าตัดเคสนี้เลย คืนคนไข้ให้ส่งเป่าเต๋อไปก่อน อย่าให้เกิดปัญหา มีเวลาอีกเยอะ หลิวเฟิงฉันรู้นะ เพื่อความก้าวหน้าของคุณ คุณก็เลยไม่อยากมีปัญหา แต่ความปลอดภัยของคนไข้เป็นหน้าที่ของหมอ ฉันไม่อนุญาตให้ใครมาทำลาย ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ แล้วจะทำไงได้ ผมคิดทุกวิถีทางแล้วนะ คุณก็อย่าลืมซะละ ฉันทิ้งหน้าที่การงานที่ KMD แล้วกลับมาศึกนี้ฉันแพ้ไม่ได้ ฉันต้องการให้คุณช่วย ว่ามาสิ ขอแค่อยู่ในอำนาจหน้าที่ผม จัดอภิปรายเคสคนไข้ทั้งแผนก ฉันกับส่งเป่าเต๋อต่างคนก็จะอธิบาย วิธีการรักษาเคสนี้ของแต่ละคน ให้คนไข้เลือกเอง
หัวหน้าถัง อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์หัวหน้าส่ง ราววอร์ดเหรอครับ ได้ยินว่าคุณจะอภิปรายเคสคนไข้ให้คนไข้เลือกวิธีรักษา ทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ไม่เห็นต้องทำให้น่าเกลียดแบบนี้เลย ต่อไปจะมีเรื่องน่าเกลียดเยอะกว่านี้ เตรียมตัวไว้นะคะ อ้าวหัวหน้า ได้ยินว่าการผ่าตัดยกเลิก เฮ้ย คุณดูสิ ไม่แจ้งเราล่วงหน้าเลยทำให้ผมไม่ได้พักผ่อนทั้งคืนอ่ะโอ้ย ฉันได้รับหนังสือขอย้ายทีมแล้ว แต่น่าเสียดายนะ โรงพยาบาลมีกฎระเบียบ พวกคุณตัดสินใจไม่ได้ ใครก็อย่าได้คิด วันนี้ฉันจะขอพูดให้ชัดเจนแล้วกัน ถ้าฉันยังอยู่ที่อันเหอ ใครก็อย่าคิดจะไปจากทีมนี้ ตอนนี้พวกคุณไม่ยอมรับฉัน เพราะฉันมาใหม่ ฉันเป็นผู้หญิง แล้วก็เพราะซ่องเป่าเต๋อไม่ชอบฉัน แต่ฉันรับประกันได้ พอฉันเริ่มงานอย่างเป็นทางการ พวกคุณจะมีเหตุผลอีกมากที่จะไม่ชอบฉัน เดี๋ยวอภิปรายเคสคนไข้ห้ามสายแม้แต่คนเดียว นี่หมายความว่ายังไงอะฮะ คุณเจ้าแต่ยั่วโมโหเธอทำไมเล่า มาเข้างานแล้วเลิกงานดีๆไม่ได้เหรอ คุณจะทำยังไงก็ชนะอธรรม คนไข้เป็นมาแฟนซินโดรม หลอดเลือดแดงฉีกขาดประเภท A และทั้งหมดโป่งพอง จะผ่าตัดเพื่อเป็นการป้องกัน การผ่าตัดแบ่งเป็น2 ครั้ง ครั้งแรกจะผ่าตัดเปลี่ยนเอออติกรูทเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออติก ขณะเดียวกันก็เปลี่ยนเอออติกอาร์คด้วย ครั้งที่2ค่อยเปลี่ยนหลอดเลือดแดงตรงทรวงอกและท้อง แบบนี้ผ่าตัดแต่ละครั้งจะใช้เวลาน้อยและปลอดภัย ตอนนี้คนไข้ไม่มีอาการเจ็บปวด ดังนั้นผมเลยแนะนำให้คนไข้แอดมิดก่อน เพื่อปรับสภาพร่างกายให้พร้อม จบแค่นี้ครับ ที่ฉันเลือกคือเดวิดกับเปลี่ยนหลอดเลือดแดง ถึงลิ้นหัวใจคนไข้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางพยาธิวิทยา แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าเปลี่ยนลิ้นหัวใจเธอจะต้องกินยาไปช่วยชีวิต ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเดวิดหมายถึงแพทย์ใช้มือซ่อมลิ้นหัวใจเดิมของคนไข้ให้กลับมามีรูปร่างเหมือนกับของเดิม ความต่างของการเปลี่ยนกับซ่อมลิ้นหัวใจ ก็เหมือนคุณให้ไขควงคนคนหนึ่งให้เขาเปลี่ยนประตูบานเก่าให้เป็นบานใหม่ได้ แต่มีเพียงช่างฝีมือที่เก่งกาจเท่านั้นที่ซ่อมประตูบานเก่าให้เหมือนบานใหม่ได้ จากนั้นค่อยเปลี่ยนหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมดเพราะไม่จำเป็นต้องผ่า2 รอบคนไข้ยังอายุน้อยทนต่อการผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมดได้ แล้วก็การผ่าตัดครั้งเดียวดูจะเหมาะกว่า และที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ฉันขายบ้านแล้วค่ะ ขอแค่ช่วยลูกฉันได้ เงินไม่ใช่ปัญหาค่ะ ดูจากภายใน1 ปีนี้อาการป่วยของเธอพัฒนาไปเร็วมาก2 วันมานี้แขนซ้ายแขนขวายกสูงได้ไม่เท่าเดิม2 มือออกแรงได้ไม่เท่ากันฉันเห็นว่าต้องรีบผ่าตัดโดย อา เร็ การ ว คน ที่สุด ไข้และประวัติการป่วยปัจจุบัน การผ่าตัดที่ว่ายากที่สุดในด้านศัลยกรรมหัวใจ หมอที่ผ่าตัดแบบนี้ได้ในประเทศแทบนับนิ้วได้ คุณหมอถังเพื่อคนไข้แล้ว พักฟื้นอีก 2-3 วันถือเป็นเรื่องดี และอีกอย่าง คนไข้ไม่มีอาการเจ็บหน้าอกทำไมต้องรีบร้อนผ่าตัด หลอดเลือดแดง วย ใหญ่ฉีกขาดก็เหมือนระเบิดเวลาที่ฉีกขาดได้ทุกเมื่อ ทันทีที่ฉีกขาดคนไข้ก็อาจถึงชีวิต หัวหน้าส่งไม่มีใครมั่นใจเต็มร้อยว่ามันจะไม่ฉีกขาดใช่ไหม มั่นใจ100%คงไม่มีแต่ว่า หนูเต็มใจผ่าตัดเปลี่ยนทั้งหมด สิ้นร้าน แม่ หนูจะให้หมอถังเป็นคนผ่าตัด เราปรึกษากันอีกหน่อยเถอะ เมื่อกี้หมอถังก็ ฟั บ หน่ อย ก นะ ถ้าตอนนี้ไม่รีบผ่าตัดก็อาจมีอันตรายถึงชีวิต หนูไม่อยากเป็นเหมือนพ่อ งั้น ก็ตกลงตามนี้ รองผอ.หลิว ผมขอเสนอให้การผ่าตัดนี้เป็นแบบเปิด ให้ทุกคนได้เรียนรู้การผ่าตัดจากหัวหน้าถัง มีปัญหาไหมครับ ได้สิคะให้เป็นแบบเปิดได้ไม่มีปัญหา พยาบาลพาคนไข้ไปเตรียมตัวได้เลยค่ะ ค่ะ สิ้นร้าน ไม่เป็นไรแม่ ห
หมออธิบายความเสี่ยงกับภาวะแทรกซ้อนแล้ว ถ้าหากว่าไม่มีข้อสงสัยอะไร ก็เซ็นชื่อได้ค่ะ หัวหน้าถัง ตอนนี้ฉันเหลือลูกสาว เป็นญาติเพียงคนเดียว ดังนั้นพอเข้าไปในห้องผ่าตัด ในมือคุณไม่ใช่ชีวิตเดียว แต่เป็น2 ชีวิต ฉันไม่รู้ว่าจะขอร้องคุณให้รับประกันว่าซินหรานจะไม่เป็นอะไร ไม่มีหมอคนไหนรับประกันได้หรอกค่ะ ทุกการผ่าตัดมีความเสี่ยง แล้วยิ่งผ่าตัดหัวใจด้วยแล้ว หมอพูดได้แค่ว่าจะทำเต็มที่ หัวหน้าถัง หัวหน้าเย่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ญาติกังวลอาการคนไข้มาก คุณช่วยอธิบายให้พวกเขาฟังทีได้ไหม การผ่าตัดใช้เวลา10 กว่าชั่วโมง พวกเขาคงรออย่างทรมานนะ ถ้าจะให้พวกเขาเข้าใจการผ่าตัดทั้งหมด ก็ต้องเรียนแพทย์8 ปี กับเป็นศัลยแพทย์หัวใจ10 ปี ดังนั้นฉันต้องเปลืองน้ำลายด้วยเหรอ ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับ ฉันเข้าใจ ผม คุณคิดเผื่อครอบครัวคนไข้ แต่ฉันไม่ใช่หมอที่พูดจาน่าฟัง แล้วแคร์ทุกเรื่องที่ทำ ฉันเป็นหมออีกแบบที่ทำให้คนไข้รอดชีวิต บนเตียงผ่าตัด ใช้ความรู้ความสามารถของฉันเต็มที่ ช่วยชีวิตคนไข้นั่นถึงเรียกว่ารับผิดชอบ ส่วนเรื่องอื่น ฉันไม่มีอารมณ์ไปสนใจ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันจะไปเตรียมผ่าตัด หัวหน้าพยาบาล หัวหน้าเย่ให้ผมมาตามคนไข้ แต่ว่าคนไข้ไม่อยู่ในห้องพัก ไม่อยู่เหรอคะ ครับ ลูซินหรานทำไมอยู่นี่ล่ะ นั่งลงก่อนเธอควรอยู่ในห้องผ่าตัดนี่ หนูให้หมอเป็นคนผ่าตัด เพื่อเป็นการตอบแทนรับปากหนูหน่อยได้ไหมคะ อะไรเหรอ ถ้าผลการรักษาออกมาไม่ดี เกิดภาวะแทรกซ้อน หมออย่ายื้อหนูไว้ หนูรู้ว่าหมอแข่งกับหมอแก่นั่นอยู่ ถ้าหมอไม่รับปาก หนูก็จะไม่ผ่า หมอแก่อะไรล่ะหืม หมอส่งไง เธอพูดแบบนี้ หมออยากให้เขาได้ยินจริงๆอะ หมอรับปากหนูได้ไหม ลัวซินหราน หมอเชื่อว่าเธอเองก็น่าจะรู้ ถึงตอนนี้หมอจะรับปาก แต่พอเข้าห้องผ่าตัด หมอก็จะทำในสิ่งที่หมอต้องทำ ตอนนั้นเธอคงสลบอยู่ ไม่รับรู้อะไรแล้ว พ่อหนูตายก็เพราะมาแฟนซินโดรม ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีก เสียเลือดมาก นาทีก่อนยังพูดอยู่เลย นาทีต่อมาก็จากไป โลกนี้หนูรู้ดี อาจเป็นอัมพาตตัดแขนขา มนุษย์ผักอนาถยิ่งกว่าตายอีก แต่หมอรู้ไหมเพื่อที่จะช่วยหนู แม่ต้องขายบ้าน เดิมทีพ่อเอาใจแม่มาก แต่ตอนนี้แม่ต้องห่วงไปทุกเรื่อง หนูไม่อยากเพิ่มภาระให้แม่แล้ว ตายบนเตียงผ่าตัดก็ไม่เลวนะ ลัวซินหราน ตอนนี้เธอเพิ่งจะอายุ16 16เหรอ เด็กคนอื่นอายุ16 เด็กคนอื่นสวย แต่หนู สูงแบบนี้ เล่นได้แต่วันเลข แต่ตอนนี้วิ่งก็ยังไม่ได้ สู้ตายไปอย่างมีเกียรติยังดีกว่า หมอว่าไหม หมออย่าเห็นคำพูดหนูเป็นเรื่องล้อเล่น เพราะหนูจริงจัง ขอร้องแล้วค่ะ ล
ไม่ต้องกลัวนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่ 16 ค่ะ โอเค หลับสักพักก่อนนะ ให้ยาได้ ยาคลายกล้ามเนื้อ 10 มิลลิกรัม แต่อะซิแพม 10 มิลลิกรัม คนไข้เป็นไงบ้าง หลอดเลือดดำที่คอโป่งพองใบหน้าดำคล้ำความดันเลือดตก หลอดเลือดฉีกขาด เตรียมเครื่องหัวใจและปอดเทียม พยาบาลจับเวลา ให้เฮพารีน ส่วนเส้นเลือดต้นขา มีด เตรียมเครื่องหัวใจและปอดภายใน 5 นาที ไม่งั้นสมองคนไข้จะเกิดอาการตายของเซลล์ได้ มีเลือดออกมาก ท่อดูด เก็บเลือดด้วย 2 นาที 40 วิ หาตำแหน่งที่เลือดออก ทำความสะอาด 3 นาที 50 วิ เปิดเครื่องปอดและหัวใจ เปลี่ยนไปใช้เครื่อง เครื่องทำงานเรียบร้อยดี 4 นาที 10 วิ อ๋อ4 นาทีกว่าแล้ว หนูไม่อยากเพิ่มภาระให้แม่แล้ว ตายบนเตียงผ่าตัดก็ไม่เลว เริ่มผ่าตัดได้ วิสัญญีต้องระวังเรื่องสมองคนไข้ให้ดี แล้วก็เรื่องภาวะแทรกซ้อน ได้ครับ คิมจับ บวกให้ความเย็น หลอดเลือดเทียม 4 แขนง 26 โอเค เย็บได้ วิสัญญี ดูอัลตราซาวด์ ไหลย้อนกลับ 1.8 1.8 เหรอ ไม่มีปัญหา ไหลกลับแค่นี้ใช้ชีวิตปกติได้ ถือว่าเป็นผลลัพธ์ในอุดมคติ สูงแบบนี้ เล่นได้แต่วอลเลย์แต่ตอนนี้ วิ่งก็ยังไม่ได้เลย เลือดไหลย้อนกลับก็วิ่งไม่ได้ หัวหน้าถังพูดอะไรครับ เล่นวอลเลย์ไม่ได้แล้ว ต้องรักษาการวิ่งไว้ให้ได้ ฉันจะซ่อมครั้งที่ 2 ลดปริมาณให้น้อยที่สุด เดี๋ยวครับ เมื่อกี้ตอนซ่อมลิ้นหัวใจพยาธิสภาพของเธอเทียบกับก่อนผ่าตัดแล้วเปลี่ยนไปมากแถมตอนนี้ก็ไม่มีที่ให้ลงเข็มแล้ว อีกอย่างตอนนี้คนไข้ทนรับการใช้เครื่องนี้ไม่ได้แล้ว จริงด้วย การผ่าตัดใหญ่แบบนี้ ผลลัพธ์นี้ก็ไม่เลวแล้ว เราไม่ต้องให้มันสมบูรณ์แบบนั้นหรอก ใช่ครับ ผมเห็นด้วยกับเราชิน เลิกพูดเถอะ แพทย์ผ่าตัดกำลังหาวิธี เฮ้ย หัวใจไม่หยุดเต้น ฉันจะลองซ่อมรูปร่างจากด้านนอกหลอดเลือด ซ่อมยังไงครับ ภายในหลอดเลือดเป็นวงกลม เส้นรอบวงเท่ากัน พื้นที่วงกลมมากที่สุด ขอเพียงเย็บจากด้านนอกทำด้านในที่กลมไม่ให้กลม ลดพื้นที่ด้านใน ลิ้นหัวใจก็มีโอกาสปิดเข้าหากัน เข็ม 2 หัว ไม้ขนาด 40
ตอนนี้ล่ะ แทบจะปิดสนิทครับ ไหลย้อนกลับ 0.2แผนกศัลยกรรมมีคำพูดอยู่ว่าศัลยแพทย์ชั้นยอดมีสมองอยู่ที่ปลายนิ้ว ก่อนที่จะกรีดมีดเย็บแผลในสมองก็เห็นภาพอวัยวะ ที่ได้รับการซ่อมแซมเสร็จแล้ว สามารถหาตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ หัวหน้า ฮะ คนไข้ฟื้นแล้วอาการดีเลยครับ พูดกันว่าศัลยแพทย์ผ่าตัด กลัวหิวที่สุด ที่จริงกลัวขาดน้ำทรมานมากรับไป ขอบคุณครับ ผมขอถามคำถามได้ไหมครับ ว่ามาสิ นวดซินหรานมีแค่อาการที่แขนสองข้าง หัวหน้ารู้ได้ยังไงว่าเป็นระยะเฉียบพลัน นั่งลงสิ อ๋อ ความผิดปกติใด ๆ ที่เกิดกับคนไข้ คือร่างกายกำลังขอความช่วยเหลือ ฉันดูประวัติการรักษาทั้งหมดของลั่วซินหราน การเกิดอาการของเธอพิเศษมาก ไม่ได้แย่ลงติดต่อกัน แต่ว่าแย่ลงกระทันหันแค่บางจุด แถมเธออายุยังน้อย แต่หลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งหมดกลับโป่งพอง ฉันเดาว่าอาการที่มือของเธอในตอนนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นของวงจรร้าย และจะมีผู้ป่วยจำนวนน้อยมากที่เหมือนเธอที่ผ่านมันมาแบบไม่เจ็บปวด หัวหน้าก็เลยยืนกรานให้ต้องรีบผ่าตัด หลอดเลือดแดงใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ถึงจะยืนยันไม่ได้เต็มร้อย แต่ฉันก็ไม่กล้าเสี่ยง หัวหน้าครับผมอยากขอโทษ เมื่อวานที่จริงผมเป็นคนรายงานหัวหน้าส่งเลยทำให้การผ่าตัดถูกระงับ ผมเกือบทำให้คนไข้ต้องตาย เพราะนายไม่รู้ว่าอาการเธอกำเริบแบบเฉียบพลัน ผมคิดว่าคุณเพิ่งมาใหม่ที่นี่ก็เลยอยากรีบพิสูจน์ตัวเอง แต่วันนี้ในห้องผ่าตัด ผมถึงได้รู้ว่าคุณสุดยอดจริง ถ้ามีโอกาสฉันสอนให้ได้นะ ๆ ขอบคุณครับ ไปกินเบียร์ร้านไซเอ็นที่ฝั่งตรงข้ามกัน หัวหน้า ทุกครั้งที่เราผ่าตัดใหญ่เสร็จจะไปที่ร้านไซเอ็นฝั่งตรงข้าม ที่นั่นใช้ค่า IF ของ SCI ลดราคาได้ ถ้าไงวันนี้คุณไปกับพวกเราเถอะครับ ฉันไปไม่ได้ ฉันยังมีธุระ สวัสดีค่ะหัวหน้าถัง หัวหน้าถัง ขออยู่กับคนไข้ตามลำพังหน่อย สำเร็จไปได้ด้วยดี แต่การฟื้นตัวหลังผ่าตัด มีอุปสรรคหลายด้าน ยากทั้งนั้นเลยอะถ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างแรงกล้า ก็อาจผ่านไปไม่ได้ แบบนั้นการผ่าตัดของหมอก็สูญเปล่า หมอก็เลยมาเพื่อบอกความลับอย่างหนึ่ง ตอนหมอ8 ขวบ พ่อของหมอเสียด้วยโรคหัวใจ ตอนท่านตายข้างกายท่านมีแค่หมอ ตอนนั้นหมอเลยรู้ว่า ไม่มีใคร ที่จากไปอย่างมีเกียรติ ต่อมาหมอได้เป็นหมอ ช่วยชีวิตคนหลายคน แต่ก็มีหลายคน ที่ตายบนเตียงผ่าตัดของหมอ แต่ว่าไม่มีใคร ที่ไร้ค่าเลยสักนิด ไม่ว่าจะสวยหรือขี้เหร่ฉลาดหรือโง่ มีเงินหรือว่ายากจน
ทุกคนที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้มีความหมายที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ เธอก็คือลูกสาวคนเดียวของแม่ ชีวิตของเธอถือว่าสำคัญกว่าชีวิตของแม่เธอซะอีก ดังนั้นลัวซินรานหมอจะบอกว่า ชีวิตของทุกคนเกิดได้เพียงครั้งเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็ไม่ควรจะยอมแพ้ง่ายๆเข้าใจใช่ไหม ขอบคุณค่ะ เย่อี้หมิง โอเค yes ความสูงพอดีเลย เจาะเลยค่ะ หัวหน้าพยา หัว บา หน้า ล คะ เปลี่ยนป้ายอยู่งั้นเหรอ ใช่ค่ะ ตามคำสั่งรองผอ.หลิว ทีมของคุณเปลี่ยนชื่อเป็นทีมผู้ป่วยวิกฤตแล้ว จริงสิ รองผอ.รออยู่ที่ห้องค่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เข้ามา อ๋อ ว้าว ซ่องเป่าเต๋อย้ายหนังสือสร้างภาพพวกนั้นออกไปได้สักที หวังว่าเขาจะยอมแพ้แล้วก็หยุดหาเรื่อง มีธุระอะไรเหรอ แพทย์ต้องมีจรรยา มีเทคโนโลยีหนึ่งที่ต่างประเทศพัฒนามาหลายปีแล้ว แต่ในประเทศเราการวิจัยทางคลินิกยังไม่มี ที่ผมตามคุณกลับมา ก็เพราะอยากให้คุณนำทีมวิจัยสำหรับทางคลินิก มีสิทธิบัตรทางปัญญาครบผลิตในประเทศ100%หัวใจเทียมแบบแม็กเลฟเป็นยังไง ฮะ ไคอีสเตอร์แห่งดรถัง ยอดหมอพิชิตหัวใจ มาแฟนซินโดรม เป็นโรคทางพันธุกรรมแต่กำเนิด คนที่เป็นโรคนี้ร่างกายจะสูงใหญ่ มือและเท้ายาวกว่าคนปกติ เคยมีนักโบราณคดีพบว่าที่ภาพวาดบนกำแพงอียิปต์โบราณ มีนิ้วมือของฟาโรห์องค์หนึ่งยาวผิดปกติ จึงสันนิษฐานว่าเขาอาจมีอาการมาแฟนซินโดรม พยาธิสภาพที่ถึงแก่ชีวิตของมาแฟนซินโดรม คือที่ระบบหลอดเลือดหัวใจ โดยโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองและภาวะหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดพบได้มากที่สุด เช่นนักกีฬาวอลเลย์บอลของอเมริกาแฮมแมนเพราะมีอาการมาแฟนซินโดรม จึงทำให้หลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดและเสียชีวิตในสนามกระทันหัน等着鸟雀奔上田野，花间沾满蝴蝶，等着时间慢慢停歇，让你回我身边，让春雨治愈吧化掉路沿的积雪，俯下身，一瞬间才发现，推开心的窗，渺小的我从这颤抖肩膀，模糊的远方，理解了不平坦也是必然。当翻过重山，如果还有人弹唱着吉他，紧望着它，为你轻唱，跳动的心，等着你啊。枯草成新芽，顽强了那些生长的力量，让零落的花在轻柔的微风中回到家。温暖的远上，如果有个人弹唱着吉他，天空之下还在轻唱从前的他。也远去